อนนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับเนี่ยกำลังสวยเลยนะครับพักเดี๋ยวก็ปล่อยมือครับเต็มหมดเดี๋ยวเราจอดมาคุยกันเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนานๆจะได้ออกมาทำคลิปนะครับครับลองเลย